หลับตาก็ให้เห็นอาการยืน ลืมตาก็นึกมาที่อาการยืน ถ้าเห็นอยู่อย่างนี้ บาปไม่แทรก บุญเกิด เห็นไหม บาปไม่แทรก แต่บุญเกิด เอา ยืนหนอแล้วนะ จากวันนี้ไปขึ้นต้นจิตนะ อยากเดินหนอ เอาฟังนะ อยากเดินหนอ นะ เอาสติยืนหนอให้ดูอาการยืน ให้เห็นอาการยืน อยากเดินหนอให้เอาสติกำหนดที่ต้นจิต ต้นจิตอยู่ที่ไหน ใต้ราวนมข้างซ้าย อยากเดินหนอ อยากกลับหนอ อยากนั่งหนอ อยากยืนหนอ เป็นต้น หม่องหัวใจนี่เลย นึกให้เห็นตรงนั้น นึกไปที่จุดนั้น อยากเดินหนอ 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 เนี่ย นึกมาที่ต้นจิต นะ เวลาปฏิบัติ ทีนี้ก็เดิน ทีนี้ขวาย่างหนอ ขวาย่างหนอ เอาสติไปกำหนดที่ใดก่อน ส้นเท้า เด้อพ่อใหญ่เด้อ เป็นหยังจะให้กำหนดส้นเท้า เพราะเวลาย่างนี่มันบ่แม่นทางหน้าขึ้นก่อน นี่ ขวาจั่งซี้มันบ่แม่น แม่นบ่ มันต้องส้นจั่งซี้ขึ้นก่อนจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้เอาสติกำหนดที่ส้นเท้าก่อน เนอะ เอา ขวา นี่ ยกขึ้นส่ำนี่ ย่าง ก้าวไป หนอ เหยียบลงพอดี ให้พอดีจั่งซี้ อย่าห่างนัก อย่าถี่นัก ประมาณนี่ 4 นิ้วมือนี่ เพิ่นว่า ประมาณหั่น นะ ทีนี้พอหนอลงแล้ว คันผู้ใดยกไว้จั่งซี้ กรรมฐานรั่ว จั่งซ้ายจั่งซี้นะ เด้อ บางคนหลวงตาเบิ่ง หนอแล้วก็เพิ่นยกไว้มันจั่งสะดวก เพิ่นว่า มันสะดวก บัดนี้ซ้ายจั่งค่อยยกจั่งซี้นะ อันนี้กรรมฐานรั่วนะ เห็นบ่ ต้องเข้าใจที่ได้เดินจงกรมนะ นี่ หนอแล้วก็ยืนอย่างนี้ บัดนี้ก็ซ้าย นี่ค่อยยก นี่ยกจั่งซี้ บ่แม่นยกจั่งซี้ใด บางคนเพิ่นยกพี้ใด เห็นบ่ มันบ่ถูก เว้าจั่งซี้ซะ เด้อ เอาซ้าย นี่ ยกจั่งซี้ บ่ให้สูงพี้ แล้วก็บ่ให้ยกจั่งซี้ บางคนเพิ่นเดินดนๆ หลาย ว่าเป็นเบิดหยังวะ